งอนิ้วลงงอนิ้วชี้วางมือโป้งทับนิ้วชี้ด้านข้างใส่เข้าไปไม่เกินข้อแรกเหลือบเนื้อเท่านี้ข้างหลังหมุนวางตรงกลางเสาหัวเอ็นมุมอีก45องศา65 ppm ติ๊กตอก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  one and two and three and four and one and two and three and four and one and two and three and four and one and two and three and